ดูนะเนี่ยเข้าไปมันจะคาบนี่เฉยๆเดินจะเดินเข้าไปค่อยๆค่อยๆมันเตรียมคาบแล้วนอนเฝ้าอยู่เดินเข้าไปเอารถเดินเข้าไปเอารถมองยาวไม่ได้ทำอะไรงกจริงๆมึงโอเคไปแล้วไม่แกล้งแล้วมันคาบไปที่อื่นมันคาบไปด้านในนู้นแล้วมันห่วงมากเดินพลาดยังไม่ได้เลยเดินผ่านต่างเดี๋ยวจะเดินเข้าไปอีกรอบว่าไม่เห็นอะไรนี่อยู่ตรงเสาพังไปมันอะไรไม่ยิบเลยอะไรมึงพูดขนาดนี้เหรอมาแบ่งกันมั้งเด้เร็วเฮ้ยมาแบ่งกันเรื่องกินเรื่องใหญ่มาเร็วมาเร็วมาเร็วอันนี้เรื่องกินเรื่องใหญ่ต้องหาไม้เขี่ยนี่เจอแล้ว